คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์แม่มขนนกขาวด้วยวิธีชำหน่อกันค่ะเดี๋ยววันนี้นกจะสาธิตตั้งแต่วิธีการแซะหน่อออกนะคะว่าจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะการที่เราจะนำหน่อออกจากต้นแม่นะคะบางครั้งถ้าหน่อเป็นหน่อใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้มีดเพราะว่าถ้าเราดึงออกแบบนี้จะทำให้หน่อของเขาเนี่ยช้ำได้ค่ะลงมีดแรกนะคะก็จะยากสักหน่อยแต่เดี๋ยวถ้าหน่อแรกออกมาแล้วนะคะหน่อที่สองก็จะง่ายแล้วค่ะเพราะว่าหน่อแรกเนี่ยเรายังจะไม่ค่อยกล้าลงมีดนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีหน่อเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมคะก็แซะเอาหน่อที่เราตั้งใจจะนำไปขยายแบบนี้ค่ะมีดที่นกใช้ในวันนี้นะคะเป็นมีดที่เรานำไปแกะสลักผลไม้เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกใช้เป็นมีดอย่างอื่นก็ได้นะคะแต่โดยส่วนตัวนกแล้วนะคะมีดแกะสลักผลไม้เนี่ยจะมีความโค้งแล้วก็มีปลายที่แหลมง่ายต่อการแซะหน่อค่ะนี่คือหน่อที่เราได้หน่อแรกนะคะเห็นไหมคะว่าใหญ่มากๆนะคะท่อน้ำเลี้ยงก็ใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้มือเด็ดเนี่ยต้องเกิดการช้ำแน่ๆนะคะรอบๆแผลควรที่จะใช้มีดแซะแบบนี้จะดีกว่าค่ะต้นนี้เป็นแมมขนนกขาวดอกชมพูนะคะกราฟบนตอสามเหลี่ยมไว้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะก็จะได้หน่อประมาณนี้หน่อเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะนำหน่อทั้งหมดออกมาเลยค่ะหน่อที่สองก็ใหญ่แล้วนะคะอันนี้นกปล่อยให้โตมากนะคะจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องโตขนาดนี้ก็ได้ถ้าเราใช้วิธีการกราฟเพื่อที่จะนำหน่อมาขยายพันธุ์ก็จะง่ายแบบนี้ค่ะประมาณปีกว่าๆนะคะเราก็สามารถนำหน่อของเขาเนี่ยมาชำแล้วหน่อเนี่ยก็สามารถให้ดอกได้เลยนะคะไม่เกิน 5-6 เดือนถ้าหน่อประมาณนี้ก็สามารถให้ดอกได้นะคะส่วนตัวนกนะคะถ้ามีเยอะแบบนี้นกไม่จะไม่ตัดลงทั้งกอค่ะก็คือจะใช้วิธีการแยกหน่อออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นๆไปนะคะได้3หน่อแล้วนะคะการทำแบบนี้เพื่อที่จะเหลือต้นแม่ให้เขาแตกหน่อออกมาได้อีกค่ะจะเห็นได้ว่าบางหน่อมีรากออกมารอแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะโดยธรรมชาติแล้วนะคะเมื่อเขาแตกหน่อออกมาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะหลุดออกมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วค่ะแค่เพียงเรานำเขาออกมาเพื่อที่จะขยายแยกกระถางออกไปค่ะก็จะได้จำนวนต้นเพิ่มขึ้นด้วยใครที่มีแมมกอใหญ่ๆบนตอกราฟแบบนี้นะคะอย่างเช่นแมมขนนกขาวแมมเลนต้าแมมขนแกะอะไรพวกนี้นะคะนกแนะนำให้แซะหน่อออกมาขยายพันธุ์แบบนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะเกิดการเน่าได้การเน่านะคะไม่ได้เกิดจากตัวเขาเองแต่อาจจะมีแมลงไปวางไข่ให้เกิดหนอนขึ้นมานะคะแล้วก็จะทำให้ไม้ของเราเนี่ยเน่าข้างในได้นั่นเองรู้อีกทีนึงก็กินไปหมดเยอะแล้วค่ะบางครั้งก็กินไปทั้งหัวแล้วนะคะไม้กราฟนะคะส่วนตัวนกเองเนี่ยคิดว่าก็มีความเสี่ยงต่อการเน่าได้ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีขนหนามเยอะๆแบบนี้ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นตรงผิวเขาได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นจากในข้างในบ้างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาเรามีโอกาสนะคะก็ควรที่จะแซะออกมาเพื่อที่จะขยายสำรองไว้จะดีกว่านะคะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนกเองค่ะนกจะไม่ได้ตัดหมดนะคะทั้งหัวทั้งกอเลยก็จะเหลือหน่อด้านบนไว้เพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อออกมาได้อีกนะคะ
ตราบเท่าที่ตอของเราเนี่ยยังสมบูรณ์นะคะเขาก็จะแตกหน่อออกมาเรื่อยๆให้เราได้ขยายได้เก็บขยายได้อีกค่ะเพราะฉะนั้นคงเหลือไว้สักหน่อ2 หน่อเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะอันนี้เดี๋ยวนกจะสาธิตให้ดูอีก1 กอค่ะมีดนะคะเราควรที่จะเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะรักษาความสะอาดให้ที่สุดเลยเหมือนกับการผ่าตัดของหมอเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งนะคะเชื้อโรคที่ทำให้เกิดการเน่าหรือว่าเกิดราเนี่ยก็มาจากมีดที่เราใช้ในการแซะหน่อนี่แหละค่ะเรามาพูดถึงแมมขนนกขาวดอกสีชมพูนะคะเชื่อได้ว่าถ้าใครที่อยากจะทำตลาดหรือว่าอยากจะขยายเพื่อจำหน่ายเนี่ยแมมสายพันธุ์นี้นะคะยังสามารถที่จะไปได้อีกไกลค่ะเพราะว่าส่วนมากที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแมมขนนกขาวดอกสีขาวนะคะหรือว่าดอกสีออกเขียวนิดๆนะคะแต่ดอกสีชมพูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหายากค่ะเพื่อนๆถามว่าดอกสีชมพูกับดอกสีขาวเนี่ยเราจะดูยังไงเมื่อยังไม่เห็นดอกบานก็แยกไม่ได้นะคะจะดูที่ขนหนามก็ดูลำบากค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดถ้าเราจะซื้อควรที่จะซื้อตอนที่เห็นดอกหรือควรจะถามคนขายนะคะว่าอันเนี้ยดอกเขาเนี่ยสีขาวหรือว่าสีชมพูค่ะหน่อเล็กๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นรอบๆหน่อใหญ่นะคะอันนี้จะยังไม่นำออกมาขยายค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงต่อไว้บนต้นโตของเขาก่อนนะคะเพื่อที่จะขยายครั้งต่อไปได้เยอะทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆจากนี้นกก็จะผึ่งไว้ในร่มนะคะหรือที่แสงแดดลำไรสัก 5-7 วันเพื่อที่จะให้แผลที่เรากรีดเนี่ยค่ะแห้งแล้วก็จะนำลงมาปักชำค่ะวิธีการปักชำวันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะเราสามารถใช้ดินปลูกแคคตัสปักชำได้เลยสิ่งสำคัญคือเราเลือกกระถางให้พอเหมาะกับหน่อที่เราจะปักชำค่ะหน่อใหญ่ก็ใช้กระถางใหญ่แต่ก็รองก้นกระถางวัสดุรองก้นกระถางเราอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าไม้เป็นไม้ที่ยังไม่มีรากนะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็สตาร์เกิลจีวางหน่อลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะกดลงไปเบาๆนะคะเหมือนกันทั้ง3ขนาดค่ะแต่ว่าอย่างที่นกบอกไปเลือกกระถางให้พอดีกับหน่อหรือว่าหัวของไม้ที่เรานำมาปักชำเพราะว่าเราจะเลี้ยงบนกระถางนี้ไปอีกเป็นปีนะคะกว่าที่เราจะมาเปลี่ยนดินให้เขาใหม่อันนี้เราก็เลือกกระถางที่เผื่อนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็โรยหินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงหน่อให้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยดินจะไม่กระเด็นออกไปด้วยนะคะทำเหมือนที่เราปลูกไม้มีรากปกติไปเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอีกไม่นานนะคะรากของเขาก็จะมาแล้วนะคะแตกต่างจากไม้ที่มีรากแล้วแค่การรดน้ำกับการให้แสงแดดเท่านั้นเองนะคะนอกจากนั้นก็เหมือนกันกับการปลูกไม้ที่มีรากค่ะรากจะมาไวนะคะเราจะรดน้ำน้อยๆแต่รดบ่อยนะคะแล้วก็ให้ได้รับแสงแดดยาวๆเป็นแดดที่อยู่ภายใต้การกรองแสงด้วยแสแลนทำไมถึงรดน้ำน้อยๆแล้วบ่อยๆเพราะว่าการที่ไม้ยังไม่มีรากนะคะรดน้ำน้อยๆก็จะทำให้ความชื้นเขาพอดีไม่มากเกินไปนั่นเองค่ะ
เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะมองเผินๆว่าเป็นไม้ที่มีรากนะคะจริงๆแล้วรากยังไม่มาการรดน้ำก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะรดแค่น้อยๆนะคะ 3-4 วันครั้งหนึ่งไม่ควรให้เขาขาดน้ำหรือว่าน้ำแห้งเกินไปนะคะเพราะนั่นจะทำให้รากที่กำลังงอกออกมาเนี่ยชะงักนะคะเพื่อนๆตำแหน่งการตั้งวางนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะภายใต้การกรองแสงด้วยแสแลนแบบนี้นะคะได้รับแดด 5-6 ชั่วโมงต่อวันค่ะหรือถ้าใครนะคะที่ไม่มีแสแลนกรองก็เป็นแดดเช้านะคะไม่เกิน 10 โมงค่ะราวๆ 2 เดือนนะคะรากก็จะมาแล้วค่อยๆเพิ่มน้ำเพิ่มแดดไปเรื่อยๆค่ะเลี้ยงต่อแบบนี้สัก 4-5 เดือนก็สามารถที่จะย้ายเขาไปอยู่กับไม้ปกติได้เลยค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ